ปลานองไปไหมนั่นน่ะโอ้โหแล้วมันก็ไม่ราดข้าวน้ำปลาราดไข่ยิ่งจะเค็มต้องใส่เราเยอะมากใช่แล้วก็ไม่ชอบกินอันแบบนั้นเพราะมันไม่สุกข้าวแข็งไหมข้าวหอมมะลิอ่ะไม่รู้อ่ะเพราะว่าไม่ราดไข่เผ็ดไหมอะไรเหรออร่อยไหมอ๋อที่ของ